นักบิน88สวัสดีครับผมวันนี้นะมีสินค้ามานำเสนอนิดหน่อยนะครับเป็นของแต่งอัคเซสซอรี่เล็กๆน้อยๆนะครับนะนะอันดับแรกเลยมาดูกันที่หนอกนะครับหนอกตัวนี้นะครับจะเป็นหนอกของ V-Band นะครับใส่สปินได้ใส่เบสได้นะลอกตัวไหนที่เปลี่ยนหนอกได้ใส่ได้ทั้งหมดนะครับลอกตัวไหนที่เปลี่ยนหนอกได้ใส่ได้ทั้งหมดนะจะมีสีไทเทสีแดงทองสีแดงดำนะครับจะเหลืออยู่แค่3สีนะครับเหลือไม่เยอะตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับนะก็1ออเดอร์นะครับ1ออเดอร์ได้1ตัวนะครับ1ออเดอร์ได้1ตัวนะใครที่ใช้ลอกหยดน้ำก็ซื้อไป2ตัวนะครับใครที่ใช้ลอกสปริงก็ซื้อไปแค่ตัวเดียวนะครับมาเป็นแขนแต่ง V-Band นะครับแขนแต่ง V-Band เนี่ยมาเข้ามาแค่สีเดียวนะครับเข้ามาแค่สีเดียวเลยนะครับข้อดีของ V-Band คือมันใช้ได้ทั้งทุกรุ่นเลยทั้งหยดน้ำไดว่าชิมโน่อาบูนะครับใส่ได้ทุกรุ่นเพราะว่าเขามีบูทมีลูกปืนใส่ได้ทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวามีตัวปิดมาให้ครบคันแน่นอนนะครับนะต่อมาเป็นแขนแต่งตัวนี้นะครับแขนแต่งตัวนี้นะจะเป็นอลูมิเนียมนะครับมาพร้อมหนอบเลยมี2สีสีทองและสีเงินนะครับสีทองและสีเงินนี่มีพร้อมหนอบให้จะใส่ได้แค่เฉพาะรอบชิมาโน่เท่านั้นนะครับจะใส่ได้แค่เฉพาะรอบชิมาโน่เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นรูเล็กนะครับรูเล็กสำหรับรอบชิมาโน่นะครับนะแล้วก็อีกตัวนึงนะครับตัวนี้เป็นเสากันล้มนะฮะเป็นเสากันล้มเสากันล้มเนี่ยใส่กับรอบชิมาโน่นะอันนี้จะใส่ได้แค่เฉพาะรอบชิมาโน่นะครับเป็นแบบเกลียวนะครับเป็นแขนเป็นแขนแกนนะครับรอบที่เป็นแขนแกนนะใส่ได้เลยนะเสากันล้มก็ใส่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นไดว่านะอันนี้จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเฉพาะรอบชิมาโน่เท่านั้นต่อมาจะเป็นตัวถอดสลักนะครับถอดสลักแกนสปูนนะครับถอดสลักแกนสปูนสำหรับใครที่สายโมสายแต่งนะนะครับสายโมสายแต่งสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้แต่ว่าไม่รู้จะถอดสลักตัวนี้ยังไงนะครับแนะนำให้ซื้อเจ้าตัวนี้ไปนะครับเอาไปกดตัวนี้นะเพื่อถอดสลักออกแล้วก็จะดึงลูกปืนออกได้ง่ายๆครับผมนะครับจัดไปครับใครสนใจสินค้าก็จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปได้เลยครับผมจัดไปครับ